พูดมาต้องการอะไรกันแน่ ทำยังไงคุณถึงจะปล่อยฉันไป เป็นเธอจริงๆด้วย ฉันช่วยเธอหาข่าวขึ้นปกถัดไปได้แล้ว เอเจนซี่มือทองหวังอีเหยียนคาดว่าเป็นโรคสมองเสื่อม ฉันถามความเห็นคุณหมอแล้ว อาการของคุณอยู่ในระยะแรก คุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้ ถ้าคุณรีบเข้ารับการรักษาอาการของคุณก็จะไม่แย่ลง ฉันหาหมอที่รักษาโรคสมองเสื่อมที่เก่งที่สุดในอเมริกาให้คุณแล้ว คุณไปหาเขาได้ทุกเมื่อ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดฉันกับอเล็กซ์จะรับผิดชอบเอง หมายความว่าอย่างไง ฉันไปรักษาที่อเมริกา ใครจะเป็นผู้จัดการเธอ คุณเป็นโรคนี้ คุณคิดว่าคุณยังมีความสามารถหรือคุณสมบัติที่จะเป็นผู้จัดการฉันอีกเหรอ เธอบอกว่าฉันป่วย มีคนเชื่อไหม แค่ประวัติรักษาในมือเธอนะ พรุ่งนี้ฉันจะให้คนทำออกมาหลายๆแผ่น บอกว่าที่เธอมีเป็นของปลอม จงเจียเป่า เธออยากร่วมมือกับลีจิ้งคนนั้น แล้วป้ายสีฉันงั้นเหรอ พวกเธอมันไม่ถึงขั้น อีก2 วัน ฉันจะจ้างพิธีกรที่น่าเชื่อถือที่สุดในฮ่องกง สัมภาษณ์ไลฟ์สดให้ฉัน ยืนยันว่าฉันสบายดี ฉันจะไม่แพ้ให้ใครทั้งนั้น และไม่มีวันปล่อยเธอไป ปล่อยมือเถอะค่ะ ทำไมคุณดื้อรั้นแบบนี้ คุณจะเอาชนะให้ได้แม้แต่สุขภาพตัวเองก็ไม่สนเหรอ แม่ทัพที่ไม่ได้ออกรบ ก็ไม่ต่างอะไรกับตายไปแล้ว ไม่มีใครบังคับให้ฉันหวังอีเหยียน ยอมทิ้งอาณาจักรที่ฉันสร้างมากับมือได้หรอก ไม่มีใครทำได้ เธอก็ทำไม่ได้ คุณอีเหยียนคะยาที่คุณให้ฉันไปรับกับหมอเฉินค่ะ เป็นไงบ้าง ข้างล่างเตรียมไปถึงไหนแล้ว ทีมงานมาแล้วไฮดี้แต่งหน้าอยู่ ผู้กำกับบอกว่าอีก15 นาทีก็เริ่มได้ค่ะ ดี ลงไปดูว่ามีอะไรให้ช่วยบ้าง คุณอีเหยียนคะให้ฉันรินน้ำให้คุณ ไม่ กิน ต้ ยา อง เธอลงไปดูปาปารัสซี่ สัมภาษณ์วันนี้สำคัญมาก จะผิดพลาดไม่ได้ ได้ค่ะ ไฮดี้ ค่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคุณทางนั้นก่อน โอเค แล้วถ่ายคุณอีเหยียน อืม แล้วจากนั้นก็ ค่ะ ทางนี้ ทางนั้นเหรอครับ เราจะ ไอ้ดิไปเจอนานเลยนะ คุณอีเหยียน ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ ครั้งนี้ขอบคุณจริง ๆ ที่มาช่วย ฉันเป็นเกียรติมากกว่าที่ได้สัมภาษณ์คุณ คุณอีเหยียน สุขภาพคุณโอเคนะ ไฮดี้ เป็นอะไรของคุณ คุณก็เชื่อข่าวลือพวกนั้นเหรอ ผมยืนอยู่ตัวเป็นๆตรงนี้ คุณคิดว่าผมเป็นอะไรเหรอ ผมเป็นคนป่วยเหรอ เตรียมถ่ายได้แล้ว โอเค เชิญนั่ง สวัสดีค่ะคุณอีเหยียน สวัสดีครับไฮดี้ คุณอีเหยียน ปกติคุณไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เลย ดังนั้นที่คุณรับปากมารายการฉันครั้งนี้ ฉันเซอร์ไพรส์มาก คุณอีเหยียน คุณมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคน ผ่านรายการเราหรือเปล่าคะ ไฮดี้ รู้จักกันมานาน ผมชอบที่คุณเป็นคนพูดตรงๆที่สุด ไม่เคยอ้อมค้อมเลย ใช่ ที่ผมให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เพราะมีเหตุผล ผมว่าช่วงนี้ หลายคนคงเห็นข่าวลือของผมผ่านสื่อต่างๆ ว่าผมเป็นโรคสมองเสื่อม ว่าผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณรู้ไหม เพื่อนผมหลายคนในต่างประเทศโทรหาผม บอกว่าจะบินกลับมาเจอหน้าผมเป็นครั้งสุดท้าย ตอนแรกผมคิดว่ามันตลกดี แต่นานๆเข้าจะถึงตอนนี้ ผมเริ่มรู้สึกไม่ตลก ดังนั้นผมจะทำให้คนที่ป้ายสีผมผิดหวังทำให้เพื่อนที่เป็นห่วงผมสบายใจ ผมจำเป็นต้องออกมาบอกทุกคน ว่าผมหวังอีเหยียนยังแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วง ผมสบายดี คุณอีเหยียนคะ งั้นฉันขอเป็นตัวแทน ถามคุณแทนเพื่อนๆที่เป็นห่วงคุณ คุณเป็นโรคสมองเสื่อมจริงไหมคะ ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ที่ทำให้คนที่เคยทำผิดกับผมผิดหวัง จนถึงตอนนี้ผมยังจำได้แม่น ว่าใครเคยทำร้ายผม ผมไม่มีทางยอมให้ตัวเองสมองเสื่อม ถ้าคุณไม่เชื่อผมบอกไล่ชื่อให้คุณฟังทีละคนยังได้เลย ว่าใครเคยทำร้ายผม อย่าดีกว่าค่ะ
ฉันไม่อยากรู้ความลับของคุณมากไป ฉันกลัวจะมีอันตราย ไม่ต้องห่วง ในความทรงจำของผม คุณไม่เคยทำร้ายผมเลย คุณไม่ได้สมองเสื่อมจริง ๆ ด้วย เสื่อมแค่สั่น คุณอีเหยียนคะ เมื่อครู่ให้โอกาสคุณแก้ความเข้าใจผิด และในอนาคตคุณมีแพลนใหม่อะไรบ้างคะ ช่วงนี้ผมแพลนไว้ เฮ้ย อะไรอะการกำเริบเหรอ คุณโอเคไหมคะ แย่แล้ว หนักแล้วเนี่ย คุณอีเหยียนเราหยุดสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า ไป ค่ะ ไป อะไรคุณว่าไง ไป คุณเป็นไงบ้างคะใจะเย็นๆก่อนค่ะ คุณอีเหยียน มิเชล คุณอยู่นี่เองเหรอ คุณโอเคไหมทำไมคุณ หยุดถ่ายก่อนไอ้นี่หยุดถ่ายก่อน หยุดก่อน คุณอีเหยียนทำไมมาให้สัมภาษณ์ล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้จะพาคุณไปหาหมอ จะพาคุณออกไปนะคะ ไปเถอะ ฉันบอกให้หลินหลิงสลับยาของคุณเอง ที่คุณกินเข้าไป คือยากระตุ้นผสมยาระบายฉันพาคนที่คุณเกลียดที่สุดมาด้วยนะไปกันเราไปกันเถอะ ไปหาหมอกัน ถ่ายไว้ มาแล้วกันถ่ายไว้ของมือสภาพนี้น่าสมเพชที่สุดเลยอ่ะเนี่ยแหละผู้กำกับมือ คุณอีเหยียน ได้ข่าวว่าคุณเป็นโรคสมองเสื่อม จริงหรือเปล่าคะ ช่วยตอบด้วยค่ะ ทุกคนอยากรู้มากเลย ตอบไม่ได้ ทำไมไม่พูดล่ะคะ ตายแล้วอุ๊ยเหม็นจี้ ทำไมเป็นแบบนี้นะคะอุ๊ยตายแล้วน่าสงสาร คุณอีเหยียน ฉี่รักกันเก่งถ่าย ถ่ายอยู่ เต็มคาราเบลเลยโอ้ย เราเลย เอเจนซี่มือทองฉี่ราดกางเกง จะยังเป็นเอเจนซี่มือทองได้อีกไหมคะ ถ่ายไว้ ถ่ายก็เลยใครถ่ายดีสุดจะได้ขึ้นปก อุ้ยได้เลยค่ะเจ๊ผมเลยค่ะ เต็มกราฟเลยงานนี้ เต็มไปเลย สภาพเทศมากเลยนะคะเนี่ย นี่บอกไปค่ะ ยินดีด้วยอาเป่า ในที่สุดก็หลุดพ้นจากผีดูดเลือดอย่างหวังอีหยีน ต่อไปไม่มีหมอนี่ขัดแข้งขัดขา เธอก็มีอิสระ จะทำอะไรก็ได้ ต้องขอบคุณเธอนะ ที่เธอให้ลูกน้องมาถ่ายรูปหน้าอายของเขา ทนายบอกฉันว่าแค่รูปพวกนี้ก็ยืนยันได้ว่าเขาป่วยหนัก เป็นเอเจนซี่ให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว ฉันมีหลักฐานมากพอที่จะยุติสัญญาฝ่ายเดียว แบบนี้ก็ดี ในที่สุดหวังอีเหยียนก็มีวันนี้ ยินดีด้วย เชียส อย่าพูดเหมือนทำเพื่อฉันทั้งหมดสิได้ยินว่ายอดขายฉบับนี้ของเธอ ดีจนต้องสั่งพิมพ์เพิ่มหลายรอบ โบนัสปีนี้ของเธอคงเยอะมาก อย่าลืมนะ ครั้งนี้ ฉันก็ช่วยเธอ แง่อยู่แล้ว เธอเป็นเพื่อนรักฉันนี่ บางครั้งเธอช่วยฉัน บางครั้งฉันช่วยเธอ เธอดีฉันดี ทุกคนก็ดี เป็นอะไรเสี่ยวเมย นั่งนิ่งเชียว
ดื่มสิ พวกเธอรู้สึกไหมว่าครั้งนี้เล่นแรงเกินไป หวังอีเหยียนทำกับอาเป่ายังไง เธอลืมแล้วเหรอ ตอนนี้เธอเข้าข้างคนนอก ว่าพวกเราเหรอ ฉันรู้ว่าหวังอีเหยียนไม่ใช่คนดี เขาเห็นอาเป่าเป็น ATM หลอกใช้อาเป่ามาตลอด แต่ถ้าไม่ใช่เพราะเขาพาอาเป่าเข้าวงการอาเป่าจะมีวันนี้ได้เหรอ ฉันไม่คัดค้านที่อาเป่าอยากหลุดพ้นจากเขา แต่วิธีนี้มันสกปรกเกินไปหรือเปล่า ถึงพวกเธอจะบรรลุเป้าหมาย แต่สุดท้ายแล้ว ต่างจากหวังอีเหยียนตรงไหนกัน ลินเสี่ยวเมย ตอนนี้เธอสอนพวกเราอยู่เหรอเธอไม่เข้าใจหรอก วงการบันเทิงซับซ้อนมาก อย่างน้อยคนที่ฉันกับอาเป่าพบเจอ ก็มากกว่าเธอใช่ไหมและได้ยินว่า เธอถูกคนอื่นหลอกมากกว่าอีก ถูกไหม ถูกต้อง ฉันไม่ฉลาดเท่าพวกเธอ แต่ฉันแยกแยะเรื่องถูกผิดได้ พวกเธอทำกับหวังอีเหยียนแบบนี้ พวกเธอรู้สึกผิดบ้างไหม เธอคิดว่าพวกเราทำเกินไป แล้วเธอคิดว่าไหมว่าตัวเอง ว่าแต่คนอื่น แต่ไม่ดูตัวเอง ถ้าพวกเราเล่นสกปรก แล้วเธอล่ะ เธอคิดว่าตัวเอง เปิดเผยจริงใจเหรอ เอาเป่าเธออยากพูดอะไร ถึงฉันกับจิ้งเล่นสกปรกยังไง คนที่เราเล่นงานก็คือคนนอก คนที่เจ็บก็มีแต่คนนอก ไม่เหมือนใครบางคน พูดเหมือนตัวเองมีคุณธรรม แต่กลับทำกับเพื่อนตัวเอง แย่ที่สุด ปลอมที่สุด ฉันรู้ เธอโกรธที่ฉันไม่บอกเธอว่าเจียหมิงกลับฮ่องกง อะไรนะ เจียหมิงกลับมาแล้วเหรอเสี่ยวเมยเธอเจอเจียหมิงเหรอ ไม่ใช่แค่เจอเขาเฉยๆ ยังไปช่วยงานที่ร้านของเขาด้วย ถ้าวันนั้นฉันไม่เจอพวกเธอ เธอคิดจะบอกใช่ไหม เสี่ยวเมยทำไมถึงไม่บอกอาเป่า เราเป็นเพื่อนกันนะ พูดกันได้ทุกอย่าง เธอกับเจียหมิง ฉันกับเจียหมิงไม่ได้มีอะไรกัน อย่าพูดมั่วสิ ไม่มีอะไรก็โอเค แล้วมีอะไรที่บอกอาเป่าไม่ได้ล่ะ ไม่ใช่ฉันไม่อยากบอกอาเป่า แต่เจียหมิงเขาไม่ให้ฉันบอกอาเป่า ฉันทำผิดต่อเธอ แต่ฉันรับปากเจียหมิงว่าจะไม่บอกเธอ เจียหมิงก็เป็นเพื่อนฉันต้องรักษาคำพูด เขาเป็นเพื่อนเธอ แล้วฉันเป็นอะไร ฉันเป็นเพื่อนรักของเธอนะ หลินเสี่ยวเมย หลายปีมานี้มีครั้งไหนที่เธอเกิดเรื่องแล้วฉันไม่อยู่ข้างเธอ ตอนนี้เธอปิดบังฉันเพื่อเขาเหรอ เหมือนที่เธอพูดเมื่อกี้ เธอรู้สึกผิดบ้างไหม อาเปา ฉันผิดเอง แต่ฉันไม่เคยลืมเลยนะว่าเธอน่ะดีกับฉันแค่ไหน เธอคือเพื่อนรักของฉันตลอดไป และฉันอยากบอกว่าหลังเธอเห็นฉันอยู่กับเจียหมิงวันนั้น ฉันบอกเจียหมิงไปแล้วว่าอย่าเจอกันอีก ฉันไม่อยากให้ความเข้าใจผิดของเขาหรือคนอื่นทำลายความเป็นเพื่อนของพวกเรา ที่จริงพวกเธอเจอกันไหมเธอไม่จำเป็นต้องบอกฉัน ฉันแต่งงานแล้วเขาเป็นแค่แฟนเก่า เรื่องของเขาฉันไม่อยากรู้ ฉันว่าฉันไม่อยู่ทำลายบรรยากาศของพวกเธอดีกว่า พวกเธอฉลองกันเถอะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย ลินเสี่ยวเมย ลินเสี่ยวเมย อย่าดื้อสิ กลับเข้าไปเถอะ เธอกลับไปเถอะฉันไม่อยากรบกวนพวกเธอ ทำไมต้องโกรธด้วย เราสามคนไม่ได้เจอกันนานแล้ว ได้เจอกันทั้งที ฉันไม่ได้โกรธนะหลี่จิ้งเธอก็เห็นเมื่อกี้อาเป๋าพูดกับฉันยังไง เธอก็เหลือเกิน เจียหมิงกลับมาแล้ว ทำไมไม่บอกเขาล่ะ ฉันบอกแล้วไง เจียหมิงเขาขอไม่ให้ฉันบอกใครทั้งนั้น ฉันรับปากเขาแล้วว่าจะไม่บอก มันผิดด้วยเหรอ ใช่ มันไม่ผิด แต่เธอก็ควรจะนึกถึงความรู้สึกของอาเป่าด้วย เจียหมิงเป็นแฟนเก่าของอาเป่า ตอนนี้เขากลับมาแต่ไม่บอกอาเป่า อาเป่าเสียใจนะ หลินเสี่ยวเมย ช่วงนี้อาเป่ามีเรื่องปวดหัวเยอะแล้ว อย่าทำแบบนี้กับเขาสิ หลี่จิ้งความจริงมีเรื่องหนึ่งฉันอยากบอกเธอมาตลอด แต่ฉันไม่กล้าบอกเธอ เรา3 คนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนรักกันมาตลอด พูดกันทุกเรื่อง
แต่หลายปีมานี้ หลลังอาเป่าได้เป็นดาราทำไมเหมือนเธอกลัวเขาอารมณ์เสีย พูดจาอ้ำอึ้ง ตอนนี้เขาโมโหเธอก็ไม่กล้าเถียงเขา เมื่อก่อนหลี่จิ้งเอ๋อเป็นแบบนี้เหรอ ตอนนี้เธอเป็นเพื่อนเขา หรือลูกน้องเขากันแน่ เฮ้ย ใช่ที่ไหนกันเล่า ฉันแค่รู้สึกว่าหลายปีมานี้อาเป่าเขาลำบากมามาก ฉันก็เลยยิ่งเป็นห่วงเขา ถ้าเขาโกรธขึ้นมาเธอก็ยอมเขาหน่อยทนเขาหน่อยสิ นี่เสี่ยวเมย อาชีพอย่างพวกเรา ได้อยู่ในจุดที่อาเป่ายืนอยู่ตอนนี้แรงกดดันสูงมาก เธอยอมเขาหน่อยเข้าใจเขาหน่อยเถอะนะ แบบนี้เรียกว่าเข้าใจเขาเหรอ หรือเธอกลัวเสียเพื่อนที่เป็นซุปตา แล้วทำงานไม่สะดวกไม่ได้ผลประโยชน์กันแน่ ลินเสี่ยวเมย ฉันทำดีกับอาเป่าตั้งแต่เล็กจนโต ฉันจริงใจเธอก็รู้ เมื่อก่อนใช่ ตอนนี้ก็ยังใช่ ฉันจะถือว่าเธอจริงใจ แล้วอาเป่าล่ะ เหมือนเรื่องหวังอีเหยียนครั้งนี้ ถ้าไม่มีเธอช่วย จะสำเร็จง่ายแบบนี้เหรอ เธออาจคิดว่าความคิดฉันมันโง่ มองอะไรเหมือนเด็กๆไม่ได้อยู่วงการเดียวกับพวกเธอไม่เข้าใจพวกเธอ เพราะฉันมีระยะห่างนี้ สิ่งที่ฉันเห็น พวกเธออาจมองไม่เห็น หลี่จิ้งเอ๋อเธอรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ก็พอ แต่สุดท้ายแล้ว อย่าทำตัวเองลำบากใจเด็ดขาด ฉันรู้แล้วนะ กลับไปอยู่กับอาเป่าเธอะ ตอนนี้อาเป่าต้องการให้เธออยู่เป็นเพื่อนมากกว่าฉัน อีก2 วันฉันจะบินแล้ว ฉันนัดพี่ซันกับพี่เจียนกินข้าว บ๊ายบาย บาย สวัสดี คุณผัง ห้องที่คุณจองไว้เตรียมเสร็จแล้วค่ะ ฉันนำทางให้ ภร ค่ะ รยาผมใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวคุณช่วยพาเขาไปด้วย ได้ค่ะ อเล็กซ์ เอ๊ะ คุณอาบังเอิญจัง นัดกินข้าวกับใครเหรอ เพื่อนเจ้าของม้าเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ ม้าของฉันยังฝึกไม่เสร็จ วันนี้มากินข้าวกับลูกชายลูกสะใภ้เนี่ย จริงเหรอได้กลับมาแล้วเหรอ ใช่ เขาเพิ่งไปประชุมที่เซี่ยงไฮ้มา จะอยู่ที่ฮ่องกง 3-4 วัน ให้ฉันได้อยู่กับหลาน คุณอานี่มีความสุขจริง จริงสิ ไม่ได้เจอดีเล็กซ์นานแล้วสินะ ๆ นานแล้วครับ นี่ เข้าไปคุยกันหน่อยสิ ครับ โอเค เคทีหมดเรื่องแล้วผมกลับก่อนนะ ขอบคุณหลิวเวิงคุณชายอี เป็นอะไร แกแต่งงานกับจงเจียเป่าแต่ไม่บอกฉันแกยังไม่กลัวทำไมครั้งนี้กลัวที่จะเจอฉันล่ะ ผมแต่งงาน ผมก็แจ้งสื่อทั้งหมดของฮ่องกงแล้ว คุณสอดรู้ขนาดเนี้ยไม่ได้ข่าวเลยเหรอ ผมเลยถือว่าบอกคุณแล้ว แกคิดว่า ฉันจะโกรธมากที่แกแต่งงานกับจงเจียเป่า แกคิดว่าปัญญาอ่อนไปไหม คุณผังนี่อารมณ์ขันดีเหมือนกันนะ พ่อคิดจริงๆเหรอว่า ทุกคนบนโลกนี้ทำทุกอย่างเพื่อพ่อคนเดียวอะคนที่ปัญญาอ่อนคือพ่อหรือเปล่า ฉันมาครั้งนี้ไม่อยากทะเลาะกับแก ฉันแค่อยากรู้ว่า แกสองคนจะหย่ากันเมื่อไหร่ พ่อคิดว่าพ่อเป็นใคร ขนาดแต่งงานยังไม่ต้องให้พ่ออนุญาต ตอนนี้จะให้ผมหย่าเลยพ่อเมาหรือเปล่า เห็นผมเป็นพนักงานของพ่อเหรอไม่เชื่อฟังแล้วก็จะไล่ผมออกเลย ไม่หรอก ฉันไม่ไล่แกออกหรอก แต่ฉันจะไม่ให้เงินแก แกก็รู้ว่าฉันความอดทนมีขีดจำกัด ถ้าแกท้าทายขีดจำกัดของฉัน คนที่เจ็บ คงเป็นตัวแกเอง เลิกพูดไร้สาระ ฉันมีให้2 ตัวเลือก ถ้าแกอยากกับจงเจียเป่าภายในครึ่งปี ฉันรับปากแกว่าฉันจะเริ่มตั้งปลุกเวลาเกษียณของฉัน ฉันจะเลื่อนให้แกเป็นผู้ช่วยประธานบริษัท จุดประสงค์ก็คือให้แกรับช่วงต่อ หากไม่มีอะไรพลาด3 ปีให้หลัง แกจะได้เป็นประธานบริษัท ข้อ 2 ถ้าหากแกไม่ยอมหย่ากับเธอ ฉันจะเตะแกออกจากบอร์ดบริหาร ยกเลิกหน้าที่ของแกทั้งหมด หรือจะพูดว่า ต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างของบริษัทจะไม่เกี่ยวกับแก สมบัติของฉัน ก็จะไม่ให้แกสักแดงเดียว แน่นอนว่า ถ้าแกยังแท้ผังอยู่ ฉันจะไม่ให้แกอดตาย แกสามารถเบิกเงิน200,000จากกองทุนบริษัทได้ทุกเดือน และฉันจะให้ห้องพักสำหรับพนักงานระดับสูงของบริษัท
และให้คนขับรถ1 คน เป็นไง แกจะยอมทิ้งเงินแสนล้าน เพื่อดาราคนเดียวหรือเปล่า แกโง่ก็จริง แต่ไม่ได้ปัญญาอ่อน ฉันเชื่อว่าไม่ต้องสอน แกก็เลือกเป็น ผมไม่อยากกับอาเป่าแน่ เอาแต่ใจจริง ๆ ไร้สมอง แกคิดว่าโลกนี้มีความรักจริงเหรอ อยู่ท่ามกลางความสุขไม่รู้จักความสุข เหมือนแม่ของแก พ่อพูดอะไร พ่อไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่ผม พ่อทำให้แม่ตายเพราะไร้หัวใจ ฉัน พ่ จะบอกอีก ฆ่า ค เขา รั้ง ฉันไม่ได้ทำให้แม่แกตาย ทำสิ คืนนั้นผมได้ยิน พ่ออยู่ในห้อง พ่อพูดว่าให้ทำลายหลักฐาน ฉันรู้ฉันพูดอะไรแกก็ไม่เชื่อ แต่ฉันจะบอกแกเอาไว้ ว่าแม่แกไม่ได้เพอร์เฟกต์เหมือนอย่างที่แกคิด ใช่ ฉันมีหญิงอื่นมากมาย แต่ฉันรักแม่แกที่สุด แต่คนที่แม่แกรักที่สุดไม่ใช่ฉัน แม่แกคบกับนักแสดงของสถานีโทรทัศน์ เขาคิดว่าเจอรักแท้ คิดว่าเขาจะแต่งงานด้วย แต่ผู้ชายคนนั้นแค่หลอกเอาเงินเขา วันนั้นพวกเขาทะเลาะกัน แม่แกคิดไม่ตก ทั้งดื่มเหล้ากินยานอนหลับฆ่าตัวตายพอฉันมาถึงก็สายเกินไปแล้ว เพื่อปกป้องชื่อเสียงของแม่แก เพื่อไม่อยากให้แกกับจืดซานรู้ว่าแม่ของพวกแกเป็นคนแบบนี้ฉันเลยเรียกหลิวหวงมาปรึกษาหารือ ว่าจะทำให้การฆ่าตัวตายเป็นอุบัติเหตุได้ยังไง พูดจบหรือยัง นี่ พูดจบแล้วใช่ไหม ผมจะบอกให้นะ พ่อโกหก พ่อโกหก พ่อเป็นคนฆ่าแม่ผม ฆาตกรก็คือพ่อ ฉันผังกัวต้งทำธุรกิจไม่สนวิธีการก็จริง แต่ฉันไม่มีทางใส่ร้ายคนที่ตายไปแล้ว และยังไม่มีทางใส่ร้ายผู้หญิงที่ฉันรักที่สุด ถ้าแก อยากใช้จินตนาการของแก เชื่อว่าสิ่งที่แกจินตนาการเป็นเรื่องจริงก็ตามใจ แต่ฉันจะบอกให้แกมันโง่ พอได้แล้ว พ่อโกหก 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 จือซาน พ่อเธอรีบร้อน เรียกบรรดาผู้ถือหุ้นมา เพราะมีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้ค่ะ รู้แค่ว่าเมื่อเช้าตอนออกจากบ้านพ่อโทรหาหนู บอกให้หนูกับอาเจียยกเลิกนัดทั้งหมดและมาประชุมที่บริษัท เคทีทำอะไร อยู่ในกฎระเบียบมาตลอด ไม่ค่อยทำอะไรกระทันหันแบบนี้ เขามาแล้ว รบกวนทุกท่านที่กลับมาประชุมด่วนในวันนี้ เพราะผมมีเรื่องหนึ่งจะแจ้ง เมื่อวานผมได้รับคำขอลาออกอย่างเป็นทางการจากผังเจิ้นอี หลังจากวันนี้ไปเขาจะถอนตัวจากบอร์ดบริหารของผังซื่อกรุ๊ปและพ้นจากตำแหน่ง CEO นอกจากนั้น ผมขอแต่งตั้งคุณผังจือซาน ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยประธานอย่างเป็นทางการ เธอจะเป็นผู้ดูแล โครงการที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ของบริษัทในเกาะลันเตา จือซาน เธอต้องดูแลโครงการนี้ให้ดี อย่าให้ทุกคนผิดหวัง ดูแล้วค่ะพ่อ ฉันจะทุ่มเทสุดกำลังทำผลงานให้ทุกท่านเห็น ขอให้ทุกท่านสนับสนุนฉันด้วย เคทีทำไมจู่ๆอเล็กซ์ถึงลาออก มีเรื่องอะไรเหรอ ให้ผมไปคุยกับเขาไหม หลิวหวง นี่เป็นเรื่องในครอบครัวผม คุณไม่ต้องห่วง อ๋อ ผมขอเตือนทุกท่านอีกครั้ง ต่อไปอย่าพูดถึงผังเจิ้นอีต่อหน้าผมอีก เพราะเขาไม่ใช่คนของที่นี่แล้ว ปี 2018 เดี๋ยวฉันโทรหานะบ๊ายบาย
สวัสดิ์หิวไหมฉันทำมื้อเช้าให้ จิตซานเธอไม่ได้มาเยี่ยมเรานานแล้วนะ คิดว่าลืมพวกเราไปแล้ว พี่สะพ้ยฉันมีพี่ชายแค่คนเดียวฉันจะลืมพวกพี่ได้ยังไง แต่พี่ก็รู้2 ปีนี้พวกเรายุ่งแค่ไหนตั้งแต่พ่อเล่นตำแหน่งให้ฉัน งานทุกอย่างของบริษัทฉันกับอาเจียต้องเป็นคนจัดการ มีเวลาตายแต่ไม่มีเวลาป่วย ไม่เหมือนพี่ ได้นอนถึงบ่าย 3ทุกวัน ป่านนี้ยังไม่ส่างเมาเลย ในเมื่อพวกเธอยุ่งทำไมวันนี้ว่างมาได้ ที่ฉันมาวันนี้เพื่อมาบอกข่าวกับพวกพี่ค่ะ ที่เรามาวันนี้เพื่อมาเชิญพวกพี่2 คนไปร่วมงานเลี้ยง ฉลองครบรอบ 50 ปีของผังซื่อกรุ๊ปในอาทิตย์หน้า เดี๋ยวพูดเรื่องตระกูลผังกับฉันอีกเหรอ เราไม่เกี่ยวกับตระกูลผังแล้ว อย่าเพิ่งโกรธสิพ่อคุณอาจอยากให้คุณเข้าร่วม พี่สะพ้ยคิดมากเกินไปแล้ว ที่ชวนพวกเธอไปไม่ได้เกี่ยวกับพ่อเลยสักนิด เป็นเจตนาของฉันเอง ความจริงคืออย่างนี้ ขั้นตอนสำคัญที่สุดของงานเลี้ยงครบรอบ คือพ่อจะประกาศต่อหน้าผู้ถือหุ้นและแขกทุกคน ว่าฉันจะได้เป็นรองประธานบอร์ดบริหาร และเขารับปากฉันจะให้ฉันรับช่วงต่อภายใน3 ปี ดูแลกิจการทั้งหมดของผังซื่อกรุ๊ปพี่คะจะต้องขอบคุณพี่จริง ๆ เลยนะ ถ้าพี่ไม่สละสิทธิ์แล้วก็ ฉันคงไม่มีวันได้นั่งตำแหน่งนี้ ดังนั้นวันนั้นฉันอยากให้พี่ไปจริง ๆ ไปดูว่าน้องสาวพี่ยิ่งใหญ่แค่ไหน อย่าไปสายนะ เธอยิ่งใหญ่แค่ไหนเป็นเรื่องของเธอ แต่โทษที พวกเราไม่ไปแน่ ไม่ไปเหรอ ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมไม่ไว้หน้าเมียผมหน่อยเหรอ เฮ้ยพี่สะพ้ยอย่าทำแบบนี้สิทำลายพี่ชายฉันยังไม่พอเหรอ หลังพี่ฉันคบกับเธอก็ทำให้พ่อโกรธ เงินสักแดงก็ไม่ได้ ถ้าตอนนี้ทำให้ฉันโกรธอีก เธออยากให้ชาตินี้เขาไม่มีความสุขเหรอ มีหน้าทุกคนถึงพูดว่าเธอเป็นตัวซวย อืม ตั้งแต่พี่ฉันแต่งกับเธอ ก็ซวยมาตลอด อืม จะเป็นคนก็ไม่ใช่ เป็นผีก็ไม่ รู้ ใช่ ไหมว่าเธอพูดอะไรอยู่ เขาเป็นพี่สะใภ้ของเธอ รู้จักเคารพบ้างไหม เคารพเหรอ ก็จริงอะเนาะ กับคนต้องมีความเคารพ แต่กับสวะอย่างพี่ ฉันว่าฉันเก็บไว้ดีกว่า พี่คะ ฉันขอละพี่ตกอับขนาดนี้จะอวดดีอีกนะทำให้ใครดูเหรอ ฉันชวนพี่ไป นอกจากไปดูว่าฉันยิ่งใหญ่แค่ไหนยังต้องการให้คนอื่นรู้ ความจริงพี่ทำผิด ถูกไล่ออกจากตระกูลผัง แต่เราเองก็ไม่ได้แรงน้ำใจ มีงานมงคลแต่ไม่ชวนพี่ไป ถือว่าไว้หน้ากันเถอะโผล่หน้าไป ถ่ายรูปแค่ไม่กี่รูปก็ได้ ไม่ทำให้พี่ลำบากมากหรอก อาจมีประโยชน์กับพี่ก็ได้นะคะ ยังมีอีกนะ เราคุยกับคุณพ่อแล้ว พี่ไม่ต้องมาถ่ายรูปรวมญาติ พอพี่กลับแล้วก็ถึงจะออกมา พี่ก็รู้2 พ่อลูกไม่มองหน้ากันมันไม่ดีว่าไหม ว่าไงคะ นี่ฉันแคร์ความรู้สึกพี่แล้วนะ จะไปไหม ไม่ไปเว้ย คือพี่ไม่ไว้หน้า ฉันไม่ไปดูว่าฉันยิ่งใหญ่แค่ไหนใช่ไหม แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือนเลยตอนนี้เช็ค200,000ที่พี่เบิกจากกองทุนบริษัทมาใช้ทุกเดือน หลังฉันได้เป็นรองประธานแล้ว ฉันจะเป็นคนเซ็น ถ้าพี่ไม่ไปร่วมงานแล้วก็จะไม่กล้ารับรองนะ ว่าฉันจะเซ็นตรงเวลาทุกเดือนหรือเปล่า จะสู้กับฉันใช่ไหม มาดูว่าสุดท้ายใครจะเป็นคนเสียเปรียบ ฉันเป็นพี่ชายเธอนะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันทำไมเธอใจร้ายแบบเนี้ย เป็นพี่ชายฉันแล้วยังไง ใครจะให้พี่ไม่ได้เรื่องล่ะ หลายปีมานี้ปัญหาที่พี่ก่อ มีครั้งไหนที่ฉันไม่ช่วยจัดการบ้าง ฉันขยันทำงานแทบตาย พ่อกลับมองไม่เห็น พ่อไม่เคยพูดชมฉันเลยแม้แต่คำเดียว ทั้งที่เราก็แซ่บผังเหมือนกันแท้ๆทำไมสวรรค์ไม่ยุติธรรมเลยอะฉันรอมันนานมาก รอพี่ทำผิดพลาด รอพี่ถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน ในที่สุด วันนั้นก็มาถึง พี่รู้ไหมที่ดีใจแค่ไหน ถึงฉันฝันอยู่ก็ยังหัวเราะจนตื่นเลย ฉันจะให้เวลาพี่คิดอีกหน่อย ถ้าพี่ไม่กล้าไปแล้วก็ ตอนนี้ฉันบอกพี่ได้เลย รับรองว่าหลังจากนี้พี่ไม่มีวันมีความสุขหรอก พ
ผมไม่เข้าใจทำไมต้องกินข้าวข้างนอก แถมยังมาที่นี่ ปกติไม่นั่งห้องนี้ด้วย แล้วดูสิ เรามานั่งตั้งนานแล้วน้ำสักแก้วก็ไม่มี คนไปไหนกันหมด ไม่เป็นไร วันนี้ลูกค้าคงจะเยอะ รออีกหน่อยเถอะ มีลูกค้าที่ไหนกัน เมื่อกี้เข้ามาเงียบจะตาย ไม่เห็นผมอยู่ในสายตาชัด สวัสดีครับคุณนาย โทมัส ผังขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ยุ่งมากเลยเพิ่งจะมีเวลามาทักทายคุณจริงสิ ไม่เจอกันนานสบายดีไหมครับ ๆ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าโทมัส ผมอุดหนุนที่นี่มาตั้งหลายปี เคยนั่งห้องเล็กๆแบบนี้ด้วยเหรอ เห็นช่วงนี้ผมไม่ค่อยมาเลยดูถูกผมงั้นเหรอ ไม่ใช่ครับคุณชายอีอย่าเพิ่งเข้าใจผิด วันนี้ยุ่งมากจริงๆห้องใหญ่มีคนจองล่วงหน้าแล้ว ถ้ามาครั้งหน้าโทรมาก่อนสิครับผมจะเก็บห้องใหญ่ที่สุดไว้ให้นะ ผมผังเจิ้นอีมากินข้าวเคยจองล่วงหน้าเลยเหรอ โทมัส คุณสอนผมอยู่หรือไง อย่าพูดแบบนี้สิคุณชายอีผมจะกล้าสอนคุณได้ยังไง ผมเปิดไวน์ให้ ผมเลี้ยง คุณจะเลี้ยงอะไรผมได้รีบไปเอาเหล้าที่ฝากไว้มาสิ คุณชายอีเหล้าที่คุณฝาก มี ไว้ อะไรอีกต่อยผมล้มโต๊ะใช่ไหม เหล้าที่คุณฝากไว้เดือนที่แล้วคนของตระกูลผังขมได้หมดแล้วล่ะครับ ช่างเถอะค่ะ โทมัส ช่วยสั่งอาหารให้ฉันที ส่วนเหล้าคุณเลือกแล้วกัน ครับ คุณนายผัง ขอบคุณ อ้าวพี่โทมัส โหทำไมสีหน้าแย่จัง ข้างในมีคุณชายไฮโซที่ถูกทิ้ง พ่อเขายังไม่สนเขายังแต่ฉันไว้หน้าอีก ลูกล้างลูกผลาญ สวัสดีครับ คุณผังต้องการอะไรคะ ข้างในเหล้าหมดแล้ว เอามาอีกขวด ได้ค่ะ อุ้ย ไม่ทักจริงอะ พ่อของพวกเราเป็นลูกน้องของพ่อเขาถ้าพ่อเขารู้ว่าเราคุยกับเขาอย่าว่าแต่พ่อพวกเราจะซวย พวกเราก็จะซวยไปด้วยนะ งั้นฉันจะทำเป็นไม่เห็นเขา แง่ล่ะ ถ้ายังอยู่เขาอาจจะมายืมเงินเราก็ได้ ไปเถอะไปเถอะ พวกนายถ่ายอะไร พวกนายเข้ามาได้ยังไง นี่เป็นร้านหรูนะ คุณชายเอมากินข้าวหรอครับ นี่กับคุณพ่อแล้วเหรอครับ ได้ยินว่าเขาเตะออกจากตระกูลด้วย อยากจะถ่ายอีก เขาให้คุณเดือนละ200,000 คุณ พ นาย อ มา ใช้ จาก ห ไหน รือเปล่าครับ ฮะคุณนายชื่ออะไร ตอบหน่อยค ฉั รั น บ ไม่มีอะไรต้องบอก ตอนนี้คุณถูกไล่ออกแล้ว จะสร้างตัวเองไหมคะ อย่าให้เขาดูถูกคุณสิคะ พูดอะไรอ่ะยายบ้า ไอ้นี่คุณ ทำไมฉันต้องโดนดูถูกทำไมฉันต้องโดนดู มี ถู อะไร ก กัน กระเป๋าครับ ที่ไหน เอาทำไมเนี่ย ไปแล้ว กระเป๋า ตอนนี้สามีคุณไม่ได้สมบัติแล้ว ไหนพูดอะไรเนี่ยฮะ อย่าพูดได้ คิ สา ว่า ระ เลือกผิด เลิก คน ขายได้แล้ว อดเป็นสะพ้ายแสน คุณ ล้าน จะพูดอีก หยุด หุบ นะ ปากเลย ตอนนี้คุณเกาะเมียกิน ถ้าไม่ เห ห ร ยุ อ ด คะ ฉันจะฟ้องพวกเธอให้หมด เดี๋ เล วย แล้ว ฮะ เล่าให้พวกเราฟังหน่อย แล้วคุณจะถ่ายโฆษ เห็น ณา เมียอะไร อะไร ฮะ เนี่ย ปากนี้เลยยายบ้าเฮ้ยยายบ้าอยากโดนต่อยเลยฮะ นี่เกิดอะไรขึ้น โดนใช่ไหม หยุด อะไรกันวะ ช่วยกันหน่อย ไปเลยอยากโดนใช่ไหม เข้าไปสิ บ้าเลยไปเลย ถ่ายได้แล้ว ระวังให้ดีเถอะเล่นงานเธอได้เล่นเธอได้ คุณ ดื่มชาก่อนดีไหมอ่ะ ผมไม่ดื่ม ผมถามหน่อย เมื่อกี้คุณดึงผมไว้ทำไมไม่ให้ผมต่อยนักข่าวพวกนั้น ต่อยพวกเขาก็เข้าทางพวกเขาให้มีข่าวขึ้นปกนะสิ ตอนนี้เขาว่าผมเกาะเมียกิน บอกว่าตอนนี้ผังเจิ้นอี ไม่ใช่แค่ถูกพ่อละเลย จะตกอับถึงขั้นต้องให้เมียเลี้ยงนะ ผมถามคุณหน่อยจงเจี้ยเปา ผมผังเจิ้นอีเคยใช้เงินคุณตอนไหน ผมได้เกาะคุณกินไหมตอบสิผมได้เกาะคุณกินไหม ปากเป็นของคนอื่น เขาอยากจะพูดยังไงก็ได้ แต่ผมได้ยินไง เขาพูดให้ผมได้ยิน ผมไม่ฟังไม่ได้หรอก อีกอย่าง เมื่อกี้ผมได้ยินเขาพูดว่าคุณจะถ่ายโฆษณาทำไมผมไม่รู้ล่ะฮะถ่ายโฆษณาอะไรทำไมไม่บอกผม ไม่ใช่ แค่มีคนมาชวนฉันแค่นั้นค่ะ ชวนเหรอชวนก็คือมีไง แค่คุยเบื้องต้นฉันยังไม่ได้รับปาก เบื้องต้นใช่ไหมแสดงว่าคุณอยากกลับวงการใช่ไหมตอนนี้ผมเลี้ยงคุณไม่ได้ คุณเลยต้องไปโชว์ตัวแลกกับเศษเงินนั่น คุณคิดบ้างไหมถ้าคุณกลับไปทำงานจริงๆคนข้างนอกจะมองผมยังไง คุณอยากให้ผมถูกเขาหัวเราะเยาะเหรอลองรับงานดูสิลองรับปากดูสิดูว่าผลจะเป็นยังไง คุณอย่าดื่ม อย่ามา นะ ยุ่ง
ข่าวบอกฉันว่า เมื่อวานสามีเธอเมาอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งอาละวาดจะฆ่าคนอาเป่า เธอช่วยพูดกับเขาหน่อย ให้เขาดื่มน้อยลง สักวันต้องเกิดเรื่องแน่ ฉันรู้ฉันพูดแล้ว เธอช่วยบอกให้พวกเขาเขียนเบาๆหน่อยได้ไหม ฉันไม่อยากให้อเล็กซ์บ้าขึ้นมาอีก รู้แล้วฉันขอพวกเขาแล้ว เราเป็นเพื่อนกัน ฉันต้องช่วยอยู่แล้วล่ะ ขอบใจนะ จริงสิ เพื่อนข่าวบอกฉันว่าเธอจะกลับเข้าวงการแล้วถ่ายโฆษณาเหรอ คุยเบื้องต้นแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ คนที่ไปหาเธอคือเดวิด คนที่เธอเคยถ่ายโฆษณาโทนเนอร์ให้เขาเหรอ เธอรู้หมดแล้ว ยังจะถามอีก หน้าที่ของนักข่าวอย่างเราคือกล้าตั้งสมมุติฐานและถามความจริง เธอเห็นด้วยที่ฉันกลับมาไหม ทำไมจะไม่เห็นด้วยอาเป่า เธอยังสาว หรือเธออยากอยู่กับสามีขี้เมาของเธอที่บ้านทุกวันได้เต็มใจเหรอ แต่ถ้าฉันกลับมา ทุกคนจะมองฉันยังไง ที่จริง ฉันไม่ได้ถ่ายละครมาหลายปีแล้ว ไม่รู้ทุกคนจะยังชอบฉันอยู่ไหม จงเจเป่าที่ฉันรู้จัก ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ขอแค่เธอยอมทำ เธอจะต้องประสบความสำเร็จ ฉันมั่นใจในตัวเธอ บางครั้งฉันก็คิดนะ ถ้าคุณอีเหยียนยังอยู่ เขาจะแนะนำฉันยังไง เขาต้องคิดถึงเรื่องที่ฉันคิดไม่ถึงแน่ ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ไหน อาเป่า ฉันรู้ว่าหวังอีเหยียนอยู่ที่ไหน ที่นี่มีปลาให้ตกเหรอคะ ทุกคนจะตกปลาในที่ที่มีปลาให้ตก แล้วถึงพวกเขาจะตกได้ แล้วมันเจ๋งยังไง ฉันตกปลาในที่ที่คนคิดว่าไม่มีปลาให้ตกได้ ทุกคนถึงจะรู้ว่าฉันตาแหลม คุณอีเหยียน สบายดีไหมคะ ชีวิตคนว่างงานทำตามอำเภอใจ ไม่แปลกใจเหรอทำไมฉันถึงมาหาคุณ พูดแบบนี้ดีกว่า เป็นไปได้ไหม ที่ฉันเป็นคนให้เธอมาหา ลูกน้องของหลี่จิ้งคิดว่าถ่ายรูปฉันได้ก็เหมือนเก็บสมบัติได้ ที่จริงพวกเขาเคยคิดไหม ว่าฉันเป็นคนตั้งใจให้พวกเขาถ่าย ฉันอ่านใจคุณไม่ออกจริง รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงให้เธอมาหาอาเปล่า อย่าเอาแต่หลบซ่อน เธอควรก้าวออกมา ๆ คุณว่าฉันทำได้เหรอ เธอคือซูเปอร์สตาร์ที่ฉันปั้นมากับมือ ฉันบอกว่าได้ ก็ต้องได้ ไม่โกรธที่ฉันทำแบบนั้นกับคุณเหรอ อยากประสบความสำเร็จ ต้องเด็ดขาดแบบนี้แหละ ที่จริงฉันดีใจมากที่เธอคิดได้สักที เพียงแต่เธอใช้การหักหลังฉันพิสูจน์ว่าเธอทำเรื่องที่ไร้ความปราณีได้แล้วจริง ถ้าฉันกลับเข้าวงการ คุณจะช่วยฉันไหม ๆ อาทิตย์หน้าฉันจะไปแล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันไปหาหมอตลอด ถึงหมอจะบอกว่าโรคของฉันรักษาไม่หาย แต่ถ้าฉันกินยาตรงเวลา ก็จะไม่แย่ลง คุณจะไปไหนคะ เธอยังจำได้ไหม ตอนเธอเข้ารอบ10 คนสุดท้าย ฉันเคยบอกเธอ เวลายุติธรรมเสมอ อย่าปล่อยโอกาสหลุดลอย หลังล้มลุกคลุกคลาน ต้องรู้จักหาทางไป เวลาของฉันผ่านไปแล้ว แต่เธอยังมีเวลาอีกมาก เธอต้องใช้มันให้คุ้ม แต่ไม่มีคุณ ฉันไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ไหม ไปหาลินลิน บนโลกนี้นอกจากฉันแล้ว คนที่รู้จักเธอดีที่สุดก็คือลินลิน เธอไปบอกเขาว่าฉันเป็นคนแนะนำเขาให้เธอ และบอกเขาว่าฉันไม่ได้โกรธ เพราะฉันรู้ว่า
เขาเองก็มีเหตุผล คุณอีเหยียน ดูแลตัวเองนะคะ ขอบคุณอาเป่า ถ้าวันไหน เวลาของฉันกลับมาอยู่ในมือฉัน ฉันจะมาหาเธอ คุณพูดแล้วนะ